ำไมผอมลงอ่ะ จริงปะ ใช่ค่ะ อยากรู้ไหมว่าทำไมผอมลง อยากรู้ค่ะ อ่าเพราะว่าโดนกดดันทั้งประเทศเลยค่ะ ในเรื่องของน้ำหนัก เราก็เลยแบบเป็นคนที่โดนสบประมาทไม่ได้ ก็จะต้องทำให้ได้เลยล่ะนะคะ ตอนนี้ก็อัปเดตล่าสุดนะคะก็คือน้ำหนักลงมาประมาณ10กิโลแล้ว ใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนกับอีก19วันนะคะทุกคนปรบมือให้กวางหน่อย เย้ กับความตั้งใจนะคะ แล้วก็ เก่งมาก อยากฝากทุกคนด้วยนะคะ ติดตามพัฒนาการของกวาได้ที่ด้อมกวาโรงเกลือนะคะ แล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับกวาในไลฟ์ได้ เพราะว่ากวาก็ไลฟ์ทุกวันเลยอะนะคะ ทุกคนฝากด้วยนะ Sola noche,